คะ How old are you How old are you คุณอายุเท่าไหร่แล้วล่ะน้องคนเล็กเขาก็ตอบมาเลยว่า I am 6 years old คราวนี้บอยบ้างบอยจะตอบเสียงดังฟังชัดว่าไง How old are you I เก่งมากตอบเสียงดังเลยลูก I am 7 years old ส่วนใหญ่ห้องนี้จะเป็น7แล้วใช่ไหมgirl เสียงดังฟังชัด How old are you I เขาหอม How old are you เขาหอมยัง6 years old อยู่ใครอีกเนาะ How old are you I am อะไรคะกี่ขวบแล้วลูก I am อะไรคะ I am 6 years old ใคร7 ขวบก็ต้องตอบว่า I am 7 years old พยายามจำคำถามไว้จำคำตอบไว้ด้วยนะคะจะได้ตอบถูกเรามาเรียนรู้คำศัพท์ new words the environment เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะดูซิคำแรกเลยพร้อมๆกันเลยค่ะ Sir Sun Sir Sun Sun มีกี่ดวงโลกนี้ซันมีแค่ดวงเดียวนะคะมูนมีกี่ดวง1 ดวงโลกนี้ก็มีแค่ดวงจักรวาลเนี่ยมีแค่ดวงเดียวละฉะนั้นเราใช้อะซันได้ไหมไม่ได้นะเราต้องใช้คำว่า the sun คำนำหน้านามของเขาเนี่ยจะต้องเป็น the sun the moon นะคะจำให้ได้นะลูกนะคำนี้เป็นคำเฉพาะเลยเพราะว่าโลกนี้เราไปอยู่ที่ประเทศอเมริกาแล้วก็ยังเห็นซันดวงเดียวกันกับที่เมืองไทยเห็นใช่ไหมคะฉะนั้นซันเนี่ยเราจะต้องใช้คำนำหน้านามก็คือ the sun จำให้ได้นะคะต่อไปพร้อมๆกันเซอร์อะไรคะเซอร์ซีหัวหินของเรามีซีไหมมีซีก็คือทะเลชอบไหมเด็กๆชอบไป swimming in the sea ชอบไหมชอบไปเล่นน้ำทะเลกันเนอะแต่ถ้าหน้าหนาวอย่างนี้ไปเล่นดีไหมล่ะคะไม่ดีเลยไม่สบายเนอะต่อไปชายหาดล่ะพร้อมๆกันเบอร์อะไรคะเบอร์บีชเบอร์บีชไม่ใช่บีดไปบีดธรรมดาไม่ได้เพราะลงท้ายด้วย ch 2 เสียงจะเป็นเสียงฉะนั้นเอาเสียงใหม่เลยเบอร์บีชเบอร์บีชเสียงดังฟังชัดดีมากต่อไปทำไมเรา2 เสียงทำไมเราออกเสียงว่าเราไม่เซอร์ใช่ไหมเราจะเป็น2 เสียง sh เชลก็คือหอยนะคะเด็กๆไปทะเลแล้วไปเก็บหอยกลับมาบ้านด้วยได้ไหมเก็บเชลกลับมาบ้านด้วยได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยก็คือตัวปูเนี่ยจะไม่มีที่อยู่ใช่ไหมคะปูเสฉวนจะไม่มีที่อยู่ต่อไปริมทะเลส่วนใหญ่มักจะมีเขาเรียกว่าอะไรลูกโคโคนัทโคโคนัททรีโคโคนัททรีบอกด้วยว่าเป็นต้นอะไรก็คือทรีก็คือต้นไม้โคโคนัทก็คือมะพร้าวโคโคนัททรีก็คือต้นมะพร้าวนะคะต่อไปเก่งมากพร้อมกันเบอร์โบ๊ทโบ๊ทก็คือเรือเล็กโบ๊ทเรือเล็กแต่ถ้าเป็นเรือใหญ่พร้อมกันค่ะเชอร์ชีพจำไว้ด้วยนะเบอร์โบ๊ทเรือเล็กเชอร์ชีพเรือใหญ่อาชีพที่อยู่ใกล้ๆชายทะเลของเรานี่แหละใกล้ๆซีของเราส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพชาวประมงเขาเรียกว่า fisherman พร้อมกัน fisherman fish ก็คือปลาคนจับปลาเขาก็เรียกว่า fisherman นะคะต่อไปในทะเลของเราส่วนใหญ่คลื่นสูงอันนี้เลยในไทยเราไม่ค่อยเห็นเนอะส่วนใหญ่จะเป็นต่างประเทศแล้วก็จะมีกีฬาด้วยเป็นกีฬาที่โต้คลื่นเด็กๆเห็นไหมเห็นมีคนโต้คลื่นไหมลูกเห็นไหมคะพร้อมกันคลื่นภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ wave ก็คือคลื่นนะคะต่อไปนี่เลยริมทะเล horse หัวหินของเราก็มีใช่ไหมคะ
ชายทะเลของเราก็จะมีบริการให้ขึ้นขี่ม้าฮอสแล้วก็ขี่ไปริมทะเลถ่ายภาพสวยๆกันนะคะ ต่อไปเด็กๆเห็นคำศัพท์ทั้งหมดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคำศัพท์ทั้งหมดเมื่ออยู่ที่ทะเลแล้วเด็กๆไปที่ทะเลกันเนี่ยเกี่ยวกับทะเลนะจะมีภัยอันตรายที่อยู่ใกล้ทะเลอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าสึนามิเนี่ยภัยอันตรายที่ใกล้ทะเลก็คือสึนามิของเราก็เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะคะเกิดจากการแยกตัวของแผ่นดินแล้วก็เกิดการสั่นไหวกันเคลื่อนไหวกันของทะเลทำให้เกิดการม้วนคลื่นเข้ามาหาฝั่งกระทบฝั่งขึ้นมาเมื่อกระทบฝั่งปุ๊บก็จะเกิดอันตรายเลยน่ากลัวไหมลูกน่ากลัวนะถ้าเราไปเที่ยวทะเลเราเห็นสัญลักษณ์อันนี้เขาก็จะบอกไปเลยว่าพื้นที่เสี่ยงภัยคลื่นยักษ์สึนามิฮัสซาร์ดโซนเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยนะคะก็ต้องไปอยู่ในที่สูงอันนี้เป็นภัยที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะต่อไปเหมือนกันนอกจากของภัยของคนแล้วยังมีภัยของสัตว์ด้วยดูซิอย่างตัวปูเนี่ยจากที่ต้องอยู่ในเชลล์หอยก็ต้องไปอยู่ในปลากระป๋องอยู่ในขวดเต่าก็กินพลาสติกกันไปเลยเพราะว่าเกิดจากใครคะผลที่เกิดจากใครลูกมนุษย์ของเรานี่แหละเกิดจากคนเรานี่แหละที่ทิ้งเศษขยะไม่เป็นที่ทำให้สัตว์เหล่านี้เกิดอันตรายขึ้นนะคะฉะนั้นเมื่อเราไปเที่ยวทะเลเราอยู่ในเมืองของเราอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็ควรที่จะรักษาความสะอาดเลยเด็กๆต้องรักษาความสะอาดไว้เพราะไม่นั้นสัตว์เหล่านี้ก็จะเดือดร้อนกันนะคะอ้าวมาดูซิอย่างปูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะcrab ก็คือปูคราวนี้เด็กๆรู้จักแล้วนะ crab ก็คือปูทีนี้สัตว์ทะเลต่างๆดูซิตัวนี้เด็กๆชอบทานไหมชอบแล้วเรียกถูกไหมsquid ก็คือปลาหมึกตัวที่เราทานกันนี่แหละนะไม่ใช่ปลาหมึกใหญ่เพราะถ้าปลาหมึกยักษ์ที่เราเห็นกันน่ะเราจะเรียกว่าoctopus พยายามเรียกให้ต่างกันนะคะพยายามเรียกให้ต่างกันก็คือถ้าปลาหมึกตัวเล็กๆที่เราทานกันเนี่ยเราเรียกว่า squid แต่ถ้าเป็นปลาหมึกใหญ่ปลาหมึกยักษ์ของเราที่มีขาออกมาเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่า octopus นะคะต่างกันนะลูกนะไม่ใช่ว่าเด็กๆบอกว่าวันนี้เราจะทาน octopus โอ้โหต้องเป็นปลาหมึกยักษ์เลยใช่ไหมไม่ใช่นะคะเรียกให้ถูกด้วยวันนี้เนเจอร์ของเราดูซิในหัวหินของเราก็มีสิ่งนี้เหมือนกัน waterfall ประมาณกัน waterfall ในชั่วโมงของคุณครูนันทลิกาก็มีเรื่องธรรมชาติใช่ไหมคะภาษาอังกฤษเราต้องเรียกให้ได้ประมาณกัน waterfall ก็คือน้ำตกและในหัวหินของเรามีไหมมีน้ำตกอะไรลูกใช่ถูกต้องเลยประมาณกันป่าละอู waterfall ก็คือน้ำตกป่าละอูเด็กๆพอได้คำศัพท์เยอะแล้วนะถ้างั้นครูกุ้งขอถามคำถามหน่อย What is this picture นี่คือรูปอะไร It อะไรคะ It is a waterfall It is a waterfall เก่งมากอ้าวรูปนี้มั่ง What is this picture It is เราไม่ใช่อ่านนำหน้าลูกเราจะบอกไปเลยว่า It is water and what is this picture It is เก่งมากก็หอมเก่งมากต้องบอกว่า It is the sun ต้องมีเดือดนำหน้าด้วยเพราะดวงนี้ดวงเดียวเลย It is the sun ต่อไป What is this picture It is the sea เด็กๆตอบได้ตอบดังๆเลยผิดไม่ว่ากันเลย It is the sea รูปนี้บ้าง What is this picture It is the beach
It is the beach. It is the beach. ต่อไป What is this picture? It is a It is a It is a shell. It is a shell. มันคือหอยตัวหนึ่ง ต่อไป What is this picture? It is a coconut. It is a coconut tree. มันคือต้นมะพร้าวนะคะ What is this picture? It is a เด็กๆพยายามพูดตอบให้เป็นประโยคลูก It is อะไรคะ It is a It is a horse ต่อไป What is this picture จำได้ไหมเขาเรียกว่าอะไรลูกคลื่นใช่คลื่นภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร It is a wave It is a wave เรียกให้ถูกด้วยนะ It is a wave ต่อไป What is this What is he What is he เขาเป็นอะไรถาม he ก็ต้องตอบเลยมีคนบอกครูกุ้งว่า he is a farmer ใช่ farmer ไหม farmer ก็คือชาวนาใช่ชาวนาไหมลูกไม่ใช่ต้องตอบว่า he is a fisherman มาพร้อมกันใหม่ค่ะ he is a fisherman fisherman ก็คือชาวประมงต่อไป what is this picture it is มีคนบอกครูกุ้งว่า it is a octopus กับ it is an octopus จะต้องเป็น a หรือ an เพราะอะไรเพราะ octopus ขึ้นต้นด้วย letter o เป็นสระในภาษาอังกฤษฉะนั้นต้องใช้ and เราต้องตอบเลย it is an octopus it is an octopus ต่อไป what is this what is this picture it is a fish เก่งมาก what is this picture ใครจำได้เพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ it is a crab it is a crab it is a crab เป็นไงคะ new word with environment and nature ตอนนี้ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเด็กๆพอได้คำศัพท์แล้วเป็นคำศัพท์ใกล้ตัวทั้งนั้นเลยครูกุ้งขอทบทวนเรื่อง number สักนิดหนึ่ง number คือตัวเลขจำนวนนะคะมาดูซิพร้อมๆกัน